าคุณไม่อยากให้คนที่คุณรักเป็นโรคหลอดเลือดในสมองตีบวันนี้ทาง DMI ขอเสนอ 5 สัญญาณเตือนของโรคหลอดเลือดในสมองตีบหรือ stroke ซึ่งเป็นสาเหตุหลักของโรคอัมพฤกษ์อัมพาตหรืออาจถึงขั้นเสียชีวิตได้ หากคุณมี1 ใน 5ของอาการเหล่านี้ควรรีบพบแพทย์โดยทันทีเพื่อตรวจดูอาการเพราะทุกนาทีมีค่าและสำคัญ 1. มีอาการชาหรืออ่อนแรงที่ใบหน้าหรือบริเวณแขนขาครึ่งซีก 2. พูดไม่ชัดปากเบี้ยวขยับปากไม่ปกติน้ำลายไหลกลืนลำบาก 3. ปวดหรือเวียนศีรษะเฉียบพลัน 4. ตาพร่ามัวมองไม่ชัดมองเห็นภาพซ้อนหรือเห็นเพียงครึ่งซีกหรืออาจจะตาบอดข้างเดียวเฉียบพลัน 5. เดินเซทรงตัวลำบากอาการเหล่านี้อาจเกิดขึ้นเพียงชั่วคราวแล้วหายไปอาจจะเกิดขึ้นหลายครั้งเป็นหายหรืออาจจะมีอาการตอนที่หลอดเลือดอุดตันทำให้เลือดไปเลี้ยงสมองไม่เพียงพอทำให้สมองขาดเลือดถาวรดังนั้นหากมีสัญญาณเตือนตามอาการดังกล่าวแม้เพียงครั้งเดียวก็ควรรีบไปหาแพทย์โดยทันทีเมื่อเวลาผ่านไปสมองจะตายเพิ่มมากขึ้นคุณต้องมาถึงโรงพยาบาลให้เร็วที่สุดไม่เกิน1 ชั่วโมง 30 นาทีหลังจากมีอาการเพื่อรักษาให้ทันท่วงทีเห็นไหมล่ะคะว่าบางโรคภัยดูดเงินได้เป็นล้านสุขภาพที่มีปัญหาทำลายอนาคตได้อย่างไม่น่าเชื่อการรักษาสุขภาพไม่ใช่แค่การรักษาร่างกายแต่หมายถึงการรักษาเงินของคุณเอาไว้และไม่ทำให้ฝันของคุณสลายไปพร้อมกับสุขภาพที่ดีที่คุณละเลย